ค่ะยายก็จะไปซื้อหมู3 ชั้นของที่นี่นะคะเขาก็จะขายเป็นแพ็คอย่างนี้แล้วก็ตัดมาให้เราสำเร็จเสร็จเรียบร้อยเป็นแผ่นสวยมาเลยค่ะจากนั้นเดี๋ยวก็จะเอามาใส่เกลือพริกไทยนะคะแล้วก็จะเอาไปอบไฟ100 องศา1 ชั่วโมงค่ะไฟต่ำมากเพราะว่ายายจะต้องเอาเขามาทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็คนอยายใส่คนอเข้าลงไปก่อนนะคะเพื่อให้ได้ความนัวเกลือก็ไม่เค็มมากนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็กินกับซอสเขานี่ก็จะเป็นผักชีของที่นี่นะคะชื่อเพอร์ซิลเดี๋ยวก็จะใส่ตะแกรงนะคะตะแกรงเพื่อที่จะเข้าอบนี่ค่ะหลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง100 องศาเซลเซียสนะคะที่ยายอบเขานะคะออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วยายจะเอาเขามาทอดบนกระทะนะคะเราก็ต้องกลับเขาด้วยนะคะหมั่นกลับเขาหน่อยนี่ค่ะพอทอดเสร็จหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะกรอบมันก็จะไม่ค่อยจะมีค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำซอสนะคะยายใส่เนยค่ะ10 กรัมหรือ1 ช้อนโต๊ะตั้งไฟอ่อนๆนะคะจะใช้หม้อเทฟลอนหรือว่าหม้อธรรมดาก็ได้ค่ะถ้าใช้หม้อธรรมดานี้เราต้องระวังไม่ให้เขาไหม้นะคะไม่ให้ซอสไหม้ต้องคอยกวนเรื่อยๆค่ะเนยกับแป้งนี่จะเท่าๆกันนะคะหรือว่าเนยอาจจะมากกว่าแป้งนิดนึงยายก็จะใส่เนยลงไปค่ะขอโทษค่ะใส่แป้งลงไป1 ช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำซอสขาวขึ้นมาค่ะนมนี่ยายจะใช้ประมาณ250 ml นะคะ250 ml แล้วเราค่อยๆใส่เข้าไปค่ะเพิ่มไฟขึ้นมานิดนึงนะคะค่อยๆใส่นมไปค่ะข้อสำคัญเลยไฟต้องอ่อนนะคะพอแป้งเขาเริ่มข้นใช่ไหมคะเห็นข้นเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะใส่นมเข้าไปอีกค่ะใส่ไปทีละนิดจนเราได้ความเข้มข้นที่เราต้องการนะคะคือเราจะกะไม่ได้ว่าบางที250 ml นี่ก็จะเยอะไปหรือน้อยไปเราต้องดูค่ะว่าเป็นซอสที่เราต้องการความข้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนก็ชอบข้นมากข้นน้อยค่ะอันนี้ยายใช้1 ช้อนค่ะเนย1 ช้อนแป้ง1 ช้อนแล้วถ้าเราจะทำเยอะๆเราก็เพิ่มเป็น1เป็น2ไปอย่างนี้นะคะนมเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ยายเพิ่มไฟมาแล้วนะคะให้เป็นกลางๆแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้แป้งเขาเริ่มละลายเป็นเนื้อเดียวกับนมแล้วเราก็ใช้ความร้อนได้ค่ะไอเขาก็จะเริ่มขึ้นเห็นไหมคะนมนี่ยายใช้นมที่ว่าแฟต3.5นะคะหรือใครไม่อยากได้แฟตมากก็ใช้นมธรรมดาค่ะใช้นมใช้วิปปิ้งได้หมดค่ะนี่ค่ะรอให้เขาเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสเขาค่ะเกลือจะใส่ครึ่ง ช้อนชาก่อนนะคะพริกไทยตามชอบค่ะพริกไทยขาวนะคะถ้าใช้ซอสขาวก็ต้องพริกไทยขาวจากนั้นเดี๋ยวจะใช้น้ำตาลค่ะน้ำตาลนี่ครึ่ง ช้อนนะคะครึ่ง ช้อนชาเขาจะต้องใส่ผงจันด้วยนะคะแต่ยายไม่ใส่ก็ได้ค่ะหรือนัทเมกภาษาอังกฤษนัทเมกนะคะแต่ยายไม่ใส่เพราะว่าใส่ผักชีเขาอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะจากนั้นก็คนไปค่ะคนดูความเข้มข้นของเขาถ้าข้นเกินไปเติมนมนะคะอย่างนี้ค่ะเขาก็จะเป็นต้นอย่างนี้มาให้เป็นกระถางมาให้เลยเดี๋ยวก็จะ
ตัดเขานะคะ ตัดแล้วก็จะเอามาหั่นคนเดนมาร์กเขาจะไม่กินต้นนะคะเขาจะเด็ดเอาแต่อย่างเงี้ย เด็ดเอาแต่ใบอย่างเงี้ยมา ต้นอย่างนี้เขาไม่เอา แต่ยายใช้หมดเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้มแล้วเขาก็นุ่มพอหลังจากเราปรุงรสเขาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักชีค่ะ เพิ่มไฟเขาขึ้นมาอีกนะคะ หลังจากที่เราลดไฟไปเมื่อกี้ที่เขาเดือดที่ซอสเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ผักชีฝรั่งไปแต่คนที่นี่นะคะคือเขาจะให้ซอสนี่เดือดขึ้นมาอีกรอบหลังจากที่ใส่ผักชีฝรั่งลงไปแล้วเพราะว่าเขาจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินของผักชีนะคะถ้าเกิดใครล้างไม่ดีอย่างเงี้ยดินที่อยู่แบคทีเรียที่อยู่ก็จะได้ตายนะคะทั้งหมดถ้าเราจะทำซอสดำนะคะขั้นตอนเหมือนกันหมดเพียงแต่เราใส่ซอสเข้าไปแทนที่เราจะใส่ผักชีลงไปค่ะใส่ซอสดำของเขาหรือใส่น้ำสต๊อกอย่างนี้นะคะแทนที่เราจะใส่นมเราก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปนะคะแล้วก็ปรุงรสถ้าอยากดูว่าซอสเราเพอร์เฟกต์ไหมเราก็ใช้ช้อนค่ะนี่ค่ะเขาก็จะเป็นมันๆสวยๆติดกับช้อนนะคะกินไปไทยหลังค่ะเจอกับยานางอีกแล้วอย่าหายไป2 วันเนาะอย่าไปทำธุระมาสบายดีทุกคนนะคะ วันนี้ยายทำอาหารประจำชาติของเดนมาร์กค่ะคือจะเป็นหมู3 ชั้นนะคะอบ1 ชั่วโมงอบ100 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็เอาไปทอดไฟแรงๆเขาก็จะกรอบอย่างนี้แหละค่ะเสร็จแล้วคนที่นี่เขาจะนิยมกินกันมากค่ะแต่เขาจะกินช่วงฤดูหนาวนะคะฤดูร้อนไม่ค่อยกินกันช่วงนี้แหละค่ะแล้วก็ซอสขาวมากินด้วยกันค่ะซอสขาวนี่ก็จะเข้ากับทั้งปลาและหมูนะคะซอสเนี้ยใช้เสิร์ฟกับปลาก็ได้ค่ะปลาที่ว่าชุบขนมปังทอดนะคะคล้ายๆกับ fish and chip อะไรเงี้ยเขาก็เข้ากันค่ะนี่ค่ะยายก็จะกินพอเป็นพิธีเนาะกรอบดีไหมคะคนที่นี่เขาก็จะกินแบบถ้าใช้มีดกับซ่อมอย่างเงี้ยจะค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ก็ใครจะใช้มือกินก็ไม่ผิดค่ะแล้วแต่ยายชอบใช้มือกินเพราะว่าเราอยู่บ้านถ้าเราไปนั่งกินร้านอาหารเงี้ยโอเคอยู่คืออาหารที่เนี่ยอาหารประเภทนี้นะคะเขาเรียกสติ๊กเฟลชค่ะสติ๊กแปลว่าทอดเฟลชแปลว่าหมู3 ชั้นค่ะเสร็จแล้วคนเดนมาร์กนี้จะเอามาได้ทั้งอบนะคะทำอบก็ได้อบจนหนังเขากรอบเนื้อสุกก็จะมากินกับซอสเกรวี่ธรรมดาค่ะแต่คนส่วนมากจะทำแบบนี้ค่ะทำแบบซอสใส่ผักชีฝรั่งนะคะเขาเรียกเพอร์ซิลนะคะเพอร์ซิลซอสเนาะผักชีฝรั่งไม่ใช่ผักชีที่ว่าเป็นใส่ปลานะคะที่เราใส่ออมนะไม่ใช่เขาจะเป็นต้นอย่างนี้ค่ะเขาจะเป็นต้นนี้เนาะเดี๋ยวเอามาให้ดูนี่ค่ะที่นี่เขาก็จะขายยกอุ้ยต้องระวังไม่ให้โดนเขาก็จะขายยกแพ็คอย่างนี้เลยค่ะเป็นกระถางมาเลยเป็นต้นผักชีฝรั่งแล้วบ้านเราก็คงมีแหละค่ะที่นี่เขาก็ใช้แบบถ้าไม่มีนะคะก็ใช้หอมก็ได้ค่ะหอมสดเราใช้ได้หรือว่าอย่าว่าใช้หอมหัวใหญ่อะผัดเฉยๆแล้วก็ทำซอสขาวนี้ก็โอเคค่ะเสร็จแล้วเขาก็จะกินกับเสิร์ฟ
คียงข้างกับอันนี้นะคะ คู่กับรูทบีทขอโทษนะคะบีทรูทหรือรูทบีทยายจำไม่ได้ ที่เป็นลูกแดงๆนะคะเอามาต้มแล้วก็เอาไปเชื่อมแบบว่า ใส่ทั้งน้ำส้มน้ำตาลนะคะแต่คราวนี้ยายไม่ค่อยจะยายจะกินแค่ไอ้นี่ให้ดูเฉยเขาก็จะไปจิ้มกับซอสเงี้ยรสชาติก็จะเปรี้ยวหวานๆมาจิ้มซอสก็นัวๆกินกับอันนี้กรอบๆแซ่บๆเข้ากันค่ะ3 อย่างนี้เข้ากันหมดเลยนี่ค่ะเขาก็จะใช้เนื้อจิ้มขนมปังจิ้ม จิ้มมันฝรั่งแล้วก็เจ้าบีทรูทเนี่ยแล้วก็กินไปพร้อมๆกันแล้วก็จิ้มซอสหน่อยมีทุกรสชาติในปากค่ะเปรี้ยวหวานนัวนุ่มกรอบความนุ่มความกรอบอะไรได้หมดเลยอยากเข้าใจแล้วทำไมคนเขาถึงชอบเพราะว่ามีทุกรสชาติอยู่ในอาหารมื้อนี้ค่ะในอาหารเมนูนี้ส่วนมากอยากกินเนี่ยก็จะจิ้มค่ะจิ้มแล้วก็ทำเงี้ยก็กินกับถ้ากินอยู่บ้านถ้ากินตามร้านอาหารเราก็จะให้เกียรติเขาหน่อยเราก็จะกินแบบจิ้มซอสไปก็จะช้อนขึ้นมาแต่กินกับตัวนี้อร่อยกินกับบีทรูทนะคะอร่อยดีคือให้มีทุกอย่างอยู่ในคือมันเขาที่ว่าติดอยู่เนี่ยเขาจะออกหมดเลยค่ะก็จะไม่เหลือมันเยอะก็จะเหมือนกากหมูบ้านเราเพราะตอนที่ยายปรุงยายปรุงใส่คนอเข้าไปด้วยคนอเดนมาร์กเขาจะนัวแต่กินอยู่บ้านเนี่ยก็จะชอบกินอย่างเงี้ยคือเขาตัดยากนะคะแล้วก็จิ้มยากเนี่ยก็นั่นแหละค่ะพอหอมปากหอมคอเจอกันใหม่ค่ะร่ำรวยทุกคนค่ะ